อันนี้เราก็จะมาดูเกมไฟดีนะก็จะไม่เคยเล่นถ้ามีเสียงก็ตัวเกิดถึงอัน3แล้วนะครับผมเกิดถึงอัน3แล้วก็ตายยากเกินอันนี้โคตรช้าเลยผมนะทำได้โอ้ยสัตว์เอ้ยแค่นี้แหละ